เมนูวันนี้นะจ๊ะแหนมซี่โครงหอยนางรมปลาอะไรนะเป็นน้ำวันนี้ป้าหนามีแขกรับเชิญมาแม่ครัวจากขอนแก่นพี่อ้อยแม่ครัวจากขอนแก่นนะจ๊ะสวัสดีค่ะลุงเดอเขยไทยป้าหนาสะพายไอริชนะคะวันนี้นะคะเรามีนี่ค่ะปลาเผานี่นะคะพี่อ้อยจะแนะนำพริกหวานย่างนะคะอันนี้ค่ะเราเอาไปย่างมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลอกไอ้นี้เปลือกมันออกนะคะแล้วก็กินกับปลาเผานะคะแหนมซี่โครงหมูทอดแต่ว่ามันอาจจะดำไปนิดนึงนะคะทอดเองในหม้อทอดไร้น้ำมันจากเพื่อนๆปลาทูเค็มค่ะพี่อ้อยได้มาเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ป้าหนามาทานข้าวกับพี่อ้อยค่ะมีผักสลัดนะคะแล้วก็มีอันนี้ค่ะมะระมาทานด้วยกันนะจ๊ะนี่นะคะกินปลาเผากับผักสดแล้วก็น้ำจิ้มเนาะนี่ยั่วๆจ้ะมันจะล้นบนมันจะออกบนเนาะจ้ะอันนั้นเนี่ยเห็นกันบ้างนี่จ้ะเอาผักไปได้แล้วจ้ะมาเด้อจ้า พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย มากินปลาเผาห่อสลัดนี่นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะพี่น้องจ๋าพริกหวานอร่อยมากๆอันนี้พี่อ้อยแนะนำเลยนะจ๊ะเข้ากันมากค่ะกับปลาเผาสวัสดีจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะจ๊ะพอดีพี่อ้อยทานอิ่มแล้วค่ะพอดีป้าหนาล้างมือแล้วจ้ะอันนี้ล้างมือแล้วนะคะป้าหนาล้างมือแล้วขอใช้มือเลยจ้ะอันนี้จ้ะปลาน้ำจิ้มยั่วๆจ้ะน้ำจิ้มยั่วนี่แหนมกระดูกหมูจ้ะมาเด้อจ้ามากินนำกันอีกรอบจ้าขอหอปลาอีกสักหน่อยนึงนะคำเล็กๆจ้าเพราะว่าเมื่อกี้นี่คำใหญ่ไปป้าหนาเอาใส่เข้าปากยากอร่อยแล้วเพื่อนมะละนี่มีประโยชน์จ้ะเขาเรียกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเลยจ้ะเพื่อนๆกินดิบๆได้จ้ะขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะลุงเดินนี่บอกกามองเลยจ้ะเพื่อนเพราะว่าปกติแล้วคนที่นี่เขากินปลาเขาจะป้าว่าเอาแต่เนื้อแล่เนื้อออกเอากางเอาหัวเอาอย่างออกหมดเลยจ้ะแต่ว่า this is Thai style fish head we love fish head Thai people love fish head soตอนเย็นกับพี่อ้อยก็มาจะคุยกันจ้ะบ่ได้อัดวิดีโอป้าหนาเลยมาอัดทีหลัง
อันนี้บะขมได้กะไก่เบิดอาจจะพี่น้องไก่อีเบิดแล้วเดี๋ยวจ้าเพื่อนเพื่อนบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเมนูนี่ผักเลยบ่ครบจ้ะก็คือโชคดีที่พี่อ้อยเอานี่มาเสริมนำจ้ะปะหน้ามีปลาแซ่ในห้องติดไปแล้วเมนูปุ๊บปั๊บจ้ะโทษขออภัยว่าเมนูนี้มันต้องกินมันต้องใช้มือนะจ๊ะโควิดเมืองไทยก็สู้ๆจ้าขอให้ยอดลดลงเร็วๆเนาะแต่หัวปลาแล้วนะจ๊ะเพื่อนเพื่อนพริกหวานนะจ๊ะอร่อยเผานิดนึงค่ะเอาละจ๊ะเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวป้าหนาขอตัวไปแทะหัวปลาก่อนนะคะคลิปนี้ก็ง่ายๆสั้นๆนะจ๊ะก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะว่าป้าหนากับลุงเดินจะไปทำอะไรนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า